ไปซักผ้าก่อนนะคะทุกคนเป็นถุงเท้าดูดิทำให้กรีดยางเยอะรู้แค่ว่าองุ่นนะที่คาเฟ่กันเรามากินอะไรกันนี่ขนมเยอะมากเลยแล้วไม่แพงพอแล้วมั้งมีความสุขที่สุดในโลกเลยเสิร์ฟคุณหญิง คุณหญิงทำงาน นี่ค่ะ
น้ำจิ้มไหมหรือว่าไม่เอาโอ้ยไม่อร่อย แล้วถ้ากินเม็ดมะม่วงหิมพานต์มากๆ คือกินแบบได้เป็นถุงๆทั้งวัน แต่กินเยอะมากไม่ดี บางทีโดนัทพยายามกินให้ได้แบบว่าแค่กำหนึ่งต่อวัน แต่มันอดใจไม่ไหววันนี้โดนัทน่าจะกินเกินแคลไปแล้ว อร่อย อุ้ยเย็นมากเย็นมากลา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 เยอะมากจริงๆนี่จะบอกว่าซื้อที่เซเว่นแผ่นใหญ่ตรงลายผมเนี่ยก็เช็ดให้นี่นะเพราะว่าพวกเครื่องสำอางของเราอ่ะมันก็จะคอยติดอยู่เหมือนกัน2